สวัสดีครับวันนี้ก็มาทำคลิปเรื่องแป้นบิดนะครับแป้นบิดของตะเกียงเจ้าพายุ350แรง500แรงเราดูกันจากตรงรูตรงนี้นะครับเนี่ยครับรูเนี่ยอย่างเช่นรูของ350บัตเตอร์ไฟเนี่ยครับเนี่ยครับรูมันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับมันจะเป็นยาวด้านหนึ่งและแคบด้านหนึ่งส่วนตะเกียง500เนี่ยกระเช้าใหญ่เนี่ยครับรูมันจะเท่ากันทุกด้านเลยครับเนี่ยครับแป้นบิดคือเราดูจากน็อตนะครับน็อตยึดของ300แรงครับโอ้เห็นไหมน้อเนี่ยครับมันจะเป็นวงรีใส่กับแป้นบิด350อย่างเงี้ยครับเนี่ยครับอันนี้เป็นชุดของตะเกียง300ก็จะใส่กับแป้น300แต่ถ้าเป็นชุดของ500อย่างเงี้ยครับ500กระเช้าใหญ่แบบนี้ครับหัวของมันก็ถ้าเราถอดน็อตออกมามันก็จะเป็นเนี่ยครับจะเป็นแบบนี้ทุกด้านเท่ากันหมดครับเนี่ยครับก็มาทำคลิปไว้นะครับแบ่งปันเพื่อนๆเพราะว่าอย่างน้อยก็จะได้เป็นข้อมูลพื้นฐานเพื่อที่จะเลือกซื้อเลือกใช้นะครับเผื่อจะมีประโยชน์บ้างกับผู้ที่ไม่รู้ครับแบ่งปันนะครับขอบคุณครับที่ติดตามคลิปจนจบ